สวัสดีครับผมนายแพทย์จักรีวัฒน์ครับเมื่อเดือนที่แล้วนะครับผมมีโอกาสที่ได้เดินทางไปนิวซีแลนด์นะครับและมีอยู่ท่านหนึ่งนะครับที่ถามคำถามผมที่สำคัญมากนะครับท่านนี้ถามผมเกี่ยวกับไอรอนนะครับหรือว่าธาตุเหล็กในอาหารการกินของพวกเรานะครับว่ามันสำคัญขนาดไหนนะครับและจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเรารับประทานธาตุเหล็กไม่พอหรือว่า iron storage ในร่างกายของเราหรือว่าธาตุเหล็กที่สะสมของเราในร่างกายของเนี่ยมันตกลงนะครับจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเรานะครับอันนี้เป็นคำถามที่สำคัญมากนะครับและเป็นท็อปิกที่สำคัญมากนะครับผมหวังว่านะครับหลังจากวิดีโอคลิปนี้เนี่ยทุกท่านจะมีโอกาสที่ไปหา primary care doctor ของท่านหรือว่าหมอประจำบ้านของท่านนะครับเพื่อจะคุยเกี่ยวกับความสำคัญของธาตุเหล็กในอาหารของเรานะครับแล้วร่างกายของเราเนี่ยทำไมถึงต้องการธาตุเหล็กนะครับทำไมเราต้องการธาตุเหล็กครับเลือดเรานะครับเลือดเราต้องการธาตุเหล็กนะครับโดยเฉพาะนะครับเม็ดเลือดแดงของเรานะครับเม็ดเลือดแดงของเราต้องการธาตุเหล็กหรือไอรอนนะครับถ้าเม็ดเลือดแดงของเราเนี่ยได้ธาตุเหล็กไม่เพียงพอเนี่ยมันจะเป็นโรคอย่างหนึ่งที่เขาเรียกว่าแอนีเมียนะครับแล้วแม้แอนีเมียเนี่ยพูดง่ายๆเนี่ยแอนีเมียก็คือเม็ดเลือดแดงของเราเนี่ยเสียคุณภาพนะครับเม็ดเลือดแดงของเราเนี่ยคุณภาพตกลงและไม่สามารถทำงานเหมือนเดิมเพราะไม่มีธาตุเหล็กนะครับแอนีเมียนี่มีหลายชนิดนะครับหลายประเภทนะครับแต่แอนีเมียที่มาจากร่างกายเราไม่มีธาตุเหล็กพอเนี่ยเขาเรียกว่า iron deficiency anemia นะครับเรามาดูคำนี้กันนะครับคำนี้เลยบอกในว่าโรคนี้คืออะไร iron deficiency anemia anemia อย่างที่บอกไปนะครับคือเม็ดเลือดแดงในคุณภาพตกลงเม็ดเลือดแดงเนี่ยทำงานเนี่ยคุณภาพไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับแล้วก็ iron deficiency ก็คืออ่าร่างกายของเราเนี่ยไม่มีธาตุเหล็กพอในร่างกายของเราที่สะสมไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย iron deficiency anemia ก็คือเลือดเม็ดเลือดแดงของเราเนี่ยทำงานคุณภาพไม่ดีพอเหมือนเดิมเพราะว่าร่างกายเราขาดธาตุเหล็กครับและการของคนไข้ที่เป็น iron deficiency anemia คืออะไรบ้างนะครับคนไข้จะรู้สึกเหนื่อยนะครับคนไข้จะรู้สึกอ่อนเพลียอ่อนแรงหน้ามืดเวียนหัวนะครับแล้วก็หนักๆเขาอาจจะมีการสับสนด้วยนะครับ ธรรมดาแล้วนะครับหน้าที่ของเม็ดเลือดแดงของเราคืออะไรบ้างนะครับหน้าที่ของเม็ดเลือดแดงของเรานะครับคือcarry oxygen หรือว่าอ่านำส่งออกซิเจนนะครับที่เราหายใจเข้ามาตอนเราหายใจเข้ามานะครับหายใจออกซิเจนเข้ามาในปอดเราเนี่ยออกซิเจนเนี่ยเข้าไปในเลือดเรานะครับผ่านพวกalveoli capillaries gas exchange site ต่างๆในปอดเนี่ยแล้วออกซิเจนเนี่ยก็จะเข้าไปในเลือดเรานะครับแล้วออกซิเจนเนี่ยตอนเข้าไปในเลือดเนี่ยเม็ดเลือดแดงก็ไปจับออกซิเจนนะครับแล้วเม็ดเลือดแดงก็จะไปสามารถcarry หรือไปสามารถจับออกซิเจนได้และขนส่งออกซิเจนไปทั่วร่างกายของเรานะครับเพราะว่าทุกอวัยวะของร่างกายของเรานะครับสมองกล้ามเนื้อผิวหนังของเราทุกที่ในร่างกายของเรานะครับต้องการออกซิเจนหมดนะครับเซลล์ของเราในร่างกายของเราเนี่ยต้องการออกซิเจนเพื่อความอยู่รอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเม็ดเลือดแดงเนี่ยมีหน้าที่ที่สำคัญมากครับคือขนส่งออกซิเจนไปทั่วร่างกายของเราแล้วไปปล่อยไว้ที่ทั่วร่างกายของเรานะครับจากออกซิเจนที่เราหายใจเข้ามาเนี่ยนะครับแล้วมาดู structure ของเม็ดเลือดแดงนะครับใน red blood cell เนี่ยใน structure ของ red blood cell เนี่ยหรือเม็ดเลือดแดงเนี่ยมีอะไรสำคัญมากนะครับอันนี้ structure นี้เป็นโปรตีนนะครับที่เราเรียกว่า hemoglobin นะครับ hemoglobin มีความสำคัญมากนะครับ ฮีโมโกลบินเนี่ยจะให้เม็ดเลือดแดงเนี่ยสามารถที่จะจับออกซิเจนได้นะครับถ้าเราไม่มีฮีโมโกลบินนะครับเม็ดเลือดแดงก็ไม่สามารถจะจับออกซิเจนได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเม็ดเลือดแดงก็ไม่สามารถจะ transport หรือว่าขนส่งออกซิเจนไปทั่วร่างกายเราได้นะครับและฮีโมโกลบินเนี่ยมันทำมาได้ยังไงมันก่อสร้างไงฮีโมโกลบินนะครับต้องการไอรอนหรือต้องการธาตุเหล็กที่เราทานเข้าไปที่เราเอาเข้ามาในร่างกายเราเนี่ยสำหรับการก่อสร้างฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีธาตุเหล็กพอในร่างกายของเราเนี่ยเม็ดเลือดแดงก็ไม่สามารถที่จะสร้างฮีโมโกลบินได้นะครับ
แล้วถ้าเม็ดเลือดแดงไม่สามารถที่จะสร้างฮีโมโกลบินได้เนี่ยเม็ดเลือดแดงก็จะไม่สามารถจับออกซิเจนที่เราหายใจเข้ามาเม็ดเลือดแดงก็จะไม่สามารถเอาออกซิเจนที่เราหายใจเข้ามาเนี่ยไปปล่อยไว้ทั่วร่างกายแล้วร่างกายของเราก็จะขาดออกซิเจนใช่ไหมแล้วถ้าเราขาดออกซิเจนเนี่ยเราก็มีอาการแบบที่บอกไปเหนื่อยอ่าอ่อนเพลียอ่อนแรงอะไรนะครับปวดหัวหน้ามืดนะครับเพราะร่างกายเราต้องการออกซิเจนถ้าเราไม่มีออกซิเจนเนี่ยเราจะรู้สึกอาการอย่างนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราไม่มีไอซ์ในร่างกายพอเนี่ยอย่างที่บอกนะครับเม็ดเลือดแดงเนี่ยก็จะเข้าสู่ภาวะที่เราบอกนะครับ iron deficiency anemia นะครับคือว่าเม็ดเลือดแดงเนี่ยทำงานทำงานคุณภาพไม่ดีนะครับคุณภาพของเม็ดเลือดแดงไม่ดีเพราะว่าเพราะว่าเราขาด iron deficiency anemia ตอนนี้เรามาดูสาเหตุนะครับของ iron deficiency anemia นะครับสาเหตุคืออะไรบ้างนะครับสาเหตุที่หนึ่งนะครับคืออาหารการกินของเรานะครับหรือ diet นะครับอาหารเนี่ยที่มีiron หรือธาตุเหล็กมากที่สุดนะครับคือเนื้อสัตว์นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีเนื้อสัตว์ใน diet ของเรานะครับเนื้อแล้วก็หมูไก่อาหารทะเลนะครับมี rich ธาตุเหล็กมีธาตุเหล็กที่เยอะมากนะครับผักก็มีนะครับแต่ผักมีไม่เท่ากับเนื้อสัตว์นะครับผักเขียวส่วนมากผักเขียวอย่างสเปนิชหรือบรอกโคลีเนี่ยก็จะมีธาตุเหล็กเหมือนกันนะครับแต่อาหารหลักนะครับที่มีธาตุเหล็กเยอะๆเนี่ยเยอะมากเนี่ยก็คืออาหารเนื้อสัตว์นะครับส่วนมากถ้าคนที่ทานเนื้อสัตว์ไม่พอเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ที่จะเสี่ยงที่จะเป็น iron deficiency anemia ได้ด้วยนะครับสาเหตุที่สองนะครับคือเลือดออกนะครับเพราะถ้าเราเลือดออกเนี่ยเราก็สูญเสียiron แล้วเราสูญเสียธาตุเหล็กไปด้วยใช่ไหมถ้าเราเลือดออกนะครับแล้วถ้าเราสูญเสียธาตุเหล็กไปเยอะในเลือดเนี่ยธาตุเหล็กในร่างกายของเราเนี่ยหรือ iron storage มันก็จะต่ำลงนะครับจะทำให้มีผลต่อเม็ดเลือดแดงเนี่ยมันจะเริ่มเสียฟังก์ชันเม็ดเลือดแดงเนี่ยก็จะเริ่มจับออกซิเจนไม่ได้เอาออกซิเจนไปขนส่งไม่ดีพอแล้วนะครับเพราะว่าธาตุเหล็กในร่างกายของเราเนี่ยลดลงนะครับแล้วธาตุเหล็กที่เราทานเข้ามานะครับธาตุเหล็กที่เราทานเข้ามาทุกวันเนี่ยร่างกายสามารถ absorb หรือว่าร่างกายสามารถซึมซับมันแค่ได้ประมาณสัก4 มิลลิกรัมของธาตุเหล็กต่อวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเลือดออกทุกวันนะครับถ้าเราเลือดออกนิดหน่อยทุกวันเช่น1 ช้อนชาทุกวันเนี่ยแล้วก็เราก็จะเสียธาตุเหล็กไปนั้นทุกวันนะครับและถ้าเราเสียธาตุเหล็กไปเยอะกว่าที่เราเอาเข้ามาในร่างกายแล้วเสียธาตุเหล็กไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับเราก็จะเข้าสู่ภาวะ iron deficiency anemia ได้นะครับเพราะว่าธาตุเหล็กในร่างกายก็ต่ำลงนะครับแล้วตอนธาตุเหล็กในร่างกายของเราต่ำลงเนี่ยเม็ดเลือดแดงก็จะเริ่มเสียคุณภาพของมันและการที่คนไข้จะเลือดออกนั้นมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งคือผู้หญิงที่มีประจำเดือนนะครับบางคนนี่เลือดออกเยอะมากตอนประจำเดือนนะครับเลือดออกแบบ heavy bleeding เป็นพิเศษนะครับอันนี้เขาเรียกว่า menorrhagia นะครับผู้หญิงบางคนเนี่ยตอนประจำเดือนเนี่ยจะเลือดออกมากกว่าธรรมดานะครับอันนี้ก็เป็นสิทธิ์เสี่ยงต่อแอนีเมียนะครับเพราะว่าตอนเลือดออกเยอะเนี่ยก็สูญเสียธาตุเหล็กที่อยู่ในเลือดด้วยนะครับแล้วก็ทำให้ธาตุเหล็กในร่างกายต่ำลงนะครับสองนะครับคือคนที่เลือดไหลนิดๆทุกวันนะครับเขาเรียกว่า chronic bleeding เช่นคนที่เป็นgastric ulcer หรือว่าเป็นแผลในกระเพาะนะครับเพราะแผลในกระเพาะเนี่ยมันก็เลือดออกไปเรื่อยๆทุกวันนิดๆๆนะครับแล้วถ้าเลือดออกนิดๆสะสมไปทุกวันเนี่ยเราทานธาตุเหล็กไม่พอเนี่ยธาตุเหล็กในร่างกายของเราก็จะตกลงใช่ไหมครับแล้วตอนธาตุเหล็กในร่างกายก็จะตกลงเนี่ยเม็ดเลือดแดงก็จะเริ่มเสียคุณภาพของมันนะครับแล้วมีอะไรเกี่ยวกับเลือดcolon polyps นะครับก็มีเลือดไหลในลำไส้ใหญ่นิดๆทุกวันได้นะครับหรือว่าคนที่เป็นมะเร็งใน colon หรือว่า colon cancer หรือเป็นมะเร็งที่ลำไส้ใหญ่เนี่ย
ก็มีสิทธิ์เสี่ยงที่จะเลือดออกไปเรื่อยๆนิดๆทุกวันด้วยนะครับสาเหตุที่3นะครับคือการ absorption หรือการที่ธาตุเหล็กเนี่ยซึมซับเข้ามาในร่างกายของเรานะครับมันมีปัญหานะครับธาตุเหล็กของเราเนี่ยซึมซับเข้ามาในร่างกายของเราเนี่ยตอนเราทานเข้าไปเนี่ยมันซึมซับเข้าไปที่small intestine นะครับหรือลำไส้เล็กช่วงแรกของลำไส้เล็กนะครับที่เขาเรียกว่าduodenum นะครับอันนี้คือที่ iron หรือว่าธาตุเหล็กเนี่ยจะซึมซับเข้ามาในร่างกายของเรานะครับบางคนนะครับเป็น celiac disease นะครับหรือว่าแพ้กลูเตนผมก็เขียนอาร์ติเคิลนี้แล้วนะครับเกี่ยวกับคนที่แพ้กลูเตนหาได้ในเว็บไซต์ของผมนะครับอันคนที่เป็นโรคนี้นะครับคือเป็นautoimmune disease หรือว่าภูมิต้านทานของตัวเองเนี่ยโจมตีร่างกายของตัวเองนะครับแล้วพูดง่ายๆนะครับภูมิต้านทานของตัวเองเนี่ยโจมตีลำไส้เล็กของตัวเองเนี่ยตอนตัวเองทานกลูเตนเข้าไปนะครับและการโจมตีบ่อยๆเนี่ยกับดวนเนิ่มหรือลำไส้เล็กเนี่ยจะทำให้เชฟหรือว่าโครงสร้างของลำไส้เล็กเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับและจะมีการปัญหาเกี่ยวกับตอนเราทานธาตุเหล็กเข้าไปเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับ absorption หรือการซึมซับเข้าไปในร่างกายของเรานะครับอันนี้คือปัญหานะครับอีกเคสหนึ่งนะครับคือคนที่เคยผ่าตัดท้องมาอาจจะผ่าตัด gastric bypass หรือว่าผ่าตัดท้องมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะมีปัญหากับซึมซับนะครับเพราะว่าตอนเราผ่าตัดท้องนั้นเราจะเปลี่ยน acid content ในท้องของเราได้นะครับเพราะตอนเราทานธาตุเหล็กเข้าไปเนี่ยธาตุเหล็กเนี่ยมันต้อง convert หรือต้องเปลี่ยนตัวเองเป็น ferrous iron นะครับ ferrous iron คือเป็นธาตุเหล็กที่เราสามารถจะซึมซับได้นะครับและธาตุเหล็กที่เราทานเข้าไปตอนที่มันเปลี่ยนตัวเองเป็น ferrous iron ที่เราซึมซับไปได้เนี่ยมันต้องการacid หรือน้ำกรดจากในท้องแล้วเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า environment ของในท้องของเราหลังจากผ่าตัดหลังจากทำ surgery หรือมีอะไรสักอย่างนะครับมันเปลี่ยนไปเนี่ยเปลี่ยน environment ไปเนี่ยการซึมซับของ iron ก็จะเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่ามัน convert ธาตุเหล็กที่เราทานเข้าไปเป็น ferrous iron ไม่เพียงพอสาเหตุที่4นะครับคือผู้หญิงที่ท้องนะครับส่วนมากนะครับผู้หญิงที่ท้องเนี่ยถ้าไม่ทาน supplement หรือไม่ทานคล้ายๆกับยาเพิ่มเติมหรือวิตามินเพิ่มเติมหรืออาหารเสริมที่มันเป็นไอรอนนะครับผู้หญิงส่วนมากนะครับที่ท้องอยู่นะจะเป็น iron deficiency anemia ได้นะครับเพราะช่วงท้องเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยต้องการธาตุเหล็กมากขึ้นนะครับเพราะธาตุเหล็กเนี่ยมันต้องไปเลี้ยงเลือดหรือออกซิเจนที่เด็กอยู่ในท้องนะครับมีมีplacenta ในที่เด็กได้ออกซิเจนเนี่ยจากแม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กก็ต้องการไอรอนหรือต้องการคล้ายๆกับธาตุเหล็กที่จะมาช่วยเม็ดเลือดแดงเนี่ยให้เอาออกซิเจนเนี่ยไปหล่อเลี้ยงเด็กในท้องด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยร่างกายของคุณแม่เนี่ยต้องการปริมาณของธาตุเหล็กมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสาเหตุที่ส่วนมากผู้หญิงท้องจะทาน iron supplement นะครับเพราะฉะนั้นนะครับการเสี่ยงของคนที่จะเป็นโรคiron deficiency anemia นะครับมีอยู่ 2-3 อย่างนะครับคือ1คือคนที่เป็น vegetarian นะครับคนเป็น vegetarian เนี่ยที่ไม่ทานเนื้อสัตว์เนี่ยอาจจะไม่ได้ธาตุเหล็กพอในอาหารการกินของเขานะครับ2คืออย่างที่บอกนะครับคนที่เลือดออกบ่อยๆนะครับคนเลือดออกเยอะๆนะครับอย่างเช่นผู้หญิงที่มีประจำเดือนที่เลือดออกมากเกินไปนะครับ menorrhagia นะครับหรือว่าคนที่มี stomach ulcer หรือว่ามีแผลในกระเพาะหรือว่าคนที่เป็นมะเร็งในลำไส้ใหญ่หรือ polyps ในลำไส้ใหญ่นะครับอันนี้คือrisk factor หรือการเสี่ยงต่อเป็นiron deficiency anemia นะครับเพราะอะไรที่ทำให้เลือดไหลอะไรที่ทำให้เลือดออกนะครับเราจะสูญเสียธาตุเหล็กการรักษานะครับของ iron deficiency anemia นะครับ
ก็คือ goal นะครับหรือเป้าหมายของการรักษาเนี่ยก็คือคล้ายๆกับreplenish iron storage นะครับหรือว่าทำให้ปริมาณธาตุเหล็กในร่างกายของเราเนี่ยกลับสู่ที่เดิมนะครับเข้ามาอยู่ปริมาณเดิมนะครับหมออาจจะให้ยาที่คนไข้ทานนะครับยานี้เป็นคล้ายแบบเป็นธาตุเหล็กเป็นยาธาตุเหล็กนะครับเขาเรียกว่า iron sulfate นะครับอาจจะทานทุกวันนะครับแล้วปริมาณของยานี่เขาจะขึ้นกับคนไข้แล้วขึ้นกับหมอก็จะดูว่าควรจะทานกี่มิลลิกรัมนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าคนไข้มีปัญหาเกี่ยวกับการที่absorption หรือการที่ตอนเราทานไอซ์เข้าไปแล้วร่างกายเราซึมซับไม่ได้เนี่ยหมอเขาอาจจะฉีดยานะครับฉีดยาที่มันเป็นไอรอนหรือเป็นธาตุเหล็กนะครับฉีดยาจะฉีด intramuscular injection นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยนะครับคุณหมอเขาต้อง investigate ว่าเราสูญเสียธาตุเหล็กในร่างกายยังไงนะครับเราสูญเสียธาตุเหล็กด้านไหนนะครับเราเลือดไหลหรือเปล่าเราอย่างเช่นผู้หญิงประจำเดือนนะครับเป็น menorrhagia เนี่ยเลือดไหลประจำเดือนทุกเดือนเป็น heavy bleeding หรือเปล่าจะเป็นยังไงถ้าทานยาคุมกำเนิด oral contraceptive อาจจะช่วยให้เลือดเขาเนี่ยที่เขาสูญเสียเลือดที่เขาไหลมา heavy bleeding เนี่ยอาจจะช่วยให้เลือดไหลน้อยลงก็ได้อันนี้อาจจะเป็น option นะครับหมออาจจะดูว่าคนไข้คนนี้เป็น gastric ulcer หรือเปล่าหรือเป็นแผลในกระเพาะหรือเปล่านะครับแล้วจะถามต่อไปว่าคุณทานยาประเภท NSAIDs อยู่หรือเปล่าทานเพราะยาประเภทนี้อาจจะมี risk หรือทำให้คนไข้เป็นแผลในกระเพาะได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคนไข้ทานยา NSAIDs อาจจะบอกให้เขาหยุดทานยานี่นะครับคนไข้ที่อายุมากกว่า50ขึ้นไปเนี่ยเขาจะเริ่มทำ colonoscopy ทุก10 ปีนะครับอันนี้จะดูว่าลำไส้ใหญ่เนี่ยมี polyps หรือเปล่าหรือลำไส้ใหญ่เนี่ยจะมีมีสิทธิ์เป็นมะเร็งหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับจะหาว่าเนี่ยจะดูว่าคนไข้เนี่ยมีสิทธิ์เลือดออกในลำไส้ใหญ่หรือเปล่านะครับอันนี้คือหาว่าคนไข้เนี่ยสูญเสียเลือดในร่างกายตรงไหนนะครับเพราะถ้าเราสูญเสียเลือดเนี่ยแล้วก็สูญเสียธาตุเหล็กที่สะสมในร่างกายเราไปด้วยนะครับและอย่างที่บอกนะครับถ้าเราสูญเสียธาตุเหล็กเนี่ยมันก็จะมีปัญหาต่อเม็ดเลือดแดงนะครับถ้ามีปัญหาต่อเม็ดเลือดแดงเนี่ยร่างกายเราเนี่ยก็ไม่สามารถรับออกซิเจนที่เราต้องการได้ใช่ไหมครับเพราะเม็ดเลือดแดงในหน้าที่ก็คือจับออกซิเจนเรามาส่งไปทั่วร่างกายวิธีการป้องกัน iron deficiency anemia แบบเบื้องต้นนะครับก็คือต้องทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับอาหารที่ครบหมู่นะครับอย่างที่บอกไปนะครับอาหารที่มีธาตุเหล็กที่สูงที่สุดนะครับก็คือเนื้อสัตว์นะครับไก่ปลาอาหารทะเลหมูเนื้อต่างๆนะครับมันมี iron source rich มากนะครับอันนี้คืออาหารที่มีธาตุเหล็กเยอะที่สุดนะครับผักผักเขียวนะครับอย่างเช่น spinach broccoli ถั่วลูกเกดหรือว่า apricot แห้งนะครับพวกนี้เนี่ยก็มีไอรอนเหมือนกันนะครับแต่ว่าปริมาณเนี่ยจะไม่เยอะเท่าเนื้อสัตว์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเป็น vegetarian หรือถ้าใครเป็นมังสวิรัติเนี่ยอาจจะทานอาหารพวกนี้เยอะนะครับพวกอะไรที่มี spinach ถั่วลูกเกดบรอกโคลีนะครับแล้วต้องปรึกษาหมอปรึกษา primary care นะครับว่าต้องจะทานยา supplement หรือจะทาน iron supplement ดีตอนเราทาน iron supplement หรือว่าธาตุเหล็กยาธาตุเหล็กนะครับที่หมอให้เราทานเนี่ยหมอเขาอาจจะบอกให้เราทานตอนเช้านะครับตอนเราท้องว่างก็ได้เพราะตอนเราทานตอนเราท้องว่างเนี่ยจะช่วยให้เรามีการซึมซับหรือ absorption ธาตุเหล็กเข้าไปในร่างกายเรามากขึ้นนะครับอีกอย่างนึงครับหมอเขาจะให้เราทานกับวิตามินซีหรือน้ำส้มอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าวิตามินซี ascorbic acid เนี่ยจะช่วยในการซึมซับของธาตุเหล็กนะครับหรือของจะ summarize เกี่ยวกับiron deficiency anemia อีกรอบหนึ่งนะครับคือ iron deficiency anemia นะครับคนไข้เนี่ยจะไม่มีธาตุเหล็กพอในร่างกายของเรานะครับอาจจะเป็นเพราะเลือดไหลเยอะเกินไปและเสียธาตุเหล็ก
หรือไม่ก็อาหารการกินของเรานะครับเราทานธาตุเหล็กเข้าไปในร่างกายไม่พอนะครับและธาตุเหล็กที่น้อยในร่างกายของเราเนี่ยจะมีผลต่อเม็ดเลือดแดงนะครับมีผลต่อเม็ดเลือดแดงในเม็ดเลือดแดงก็ไม่สามารถเอาออกซิเจนจากปอดของเราเนี่ยไปปล่อยไปทั่วร่างกายได้นะครับเพราะว่าเราต้องการธาตุเหล็กในเม็ดเลือดแดงที่จะทำ structure ฮีโมโกลบินที่สามารถจับเม็ดเลือดแดงได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเม็ดเลือดแดงไม่สามารถจับออกซิเจนไปปล่อยทั่วร่างกายของเราเนี่ยที่เราไม่มีไอรอนเพราะเราไม่มีธาตุเหล็กเนี่ยเราก็รู้สึกเหนื่อยอ่อนเพลียตลอดเวลานะครับมึนหัวหน้ามืดอะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือ iron deficiency anemia นะครับคือเราเป็น anemia คือเม็ดเลือดแดงของเราเนี่ยมีการบกพร่องเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยไม่มีธาตุเหล็กพอนะครับผมหวังว่าทุกท่านนะครับจะได้เล็กนิดหน่อยกลับไปกับ iron deficiency anemia นะครับและความสำคัญต่อธาตุเหล็กนะครับว่าธาตุเหล็กนี่สำคัญในอาหารการกินหรือในไดเอทของเราอย่างไรบ้างนะครับผมว่าทุกท่านเนี่ยจะเอาข้อมูลที่ไปคุยกับ primary care doctor นะครับแล้วถามหมอประจำบ้านของท่านเพิ่มเติมเกี่ยวกับโรคiron deficiency anemia นะครับผมนายแพทย์จักริวัฒน์ครับ